ในอดีตมีแหล่งอารยธรรมมากมายเกิดขึ้นบนโลกก่อกำเนิดวิทยาการในด้านต่างๆที่ยังประโยชน์ให้กับมนุษย์เราในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมเมโสโปเตเมียอียิปต์กรีกโรมันมายาจีนหรือลุ่มแม่น้ำสินธุแต่นอกเหนือจากอารยธรรมดังกล่าวที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปยังมีแหล่งอารยธรรมที่เคยดำรงอยู่และสูญสลายไปอีกมากมายที่อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักแต่ก็มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าค้นหาดังเช่น5อารยธรรมที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้ซึ่งเป็นอารยธรรมที่หายสาบสูญไปแล้วโดยที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน 1. อาณาจักรอักซูมราวคริสตศตวรรษที่ 3 มานีชาวเปอร์เซียผู้ก่อตั้งศาสนามานีกีศาสนาซึ่งได้รับการยอมรับและแพร่หลายไปในหลายภูมิภาคได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าในช่วง 1,000 ปีแรกของคริสตกาลบนโลกมีอาณาจักรอันยิ่งใหญ่4อาณาจักรด้วยกันได้แก่ 1. อาณาจักรบาบิโลนและเปอร์เซีย 2. อาณาจักรโรม 3. อาณาจักรอักซูมและ 4. อาณาจักรจีนเมื่อพิจารณาจากคำกล่าวข้างต้นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่กล่าวถึงล้วนแล้วแต่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายตั้งแต่ในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันยกเว้นเพียงอาณาจักรอักซูมที่อาจไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่าอาณาจักรอื่นๆอาณาจักรอักซูมเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เกรียงไกรที่สุดในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1แต่ต่อมาเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมนี้กลับเลือนลางไปอาณาจักรอักซูมตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาบริเวณตอนเหนือของประเทศเอธิโอเปียและเอริเทรียในปัจจุบันครอบครองพื้นที่แนวชายฝั่งทะเลแดงอักซูมจึงเป็นอาณาจักรสำคัญที่มั่นคงและเรืองอำนาจจากการควบคุมทางการค้าทางทะเลในภูมิภาคเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าขายระหว่างเอเชียกับยุโรปตั้งแต่ช่วง 400 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงศตวรรษที่ 10มีการส่งออกงาช้างอัญมณีกำยานสัตว์ชนิดต่างๆพร้อมกับนำเข้าผ้าไหมเครื่องเทศและเครื่องแก้วเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนรู้จักอาณาจักรอักซูมคือเหตุการณ์ความขัดแย้งอย่างรุนแรงในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะการสู้รบกับจักรวรรดิเปอร์เซียและเป็นอาณาจักรแรกในภูมิภาคแอฟริกาใต้ทะเลทรายซาฮาราหรือซับซาฮารานที่นับถือศาสนาคริสต์ปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถมาเยี่ยมชมเมืองหลวงโบราณแห่งอาณาจักรอักซูมได้ในประเทศเอธิโอเปียพื้นที่ที่มีการค้นพบโบราณวัตถุของอารยธรรมที่สูญหายไปรวมถึงเสาโอเบลิสหรือเสาปลายแหลมที่ตั้งสูงตระหง่านเป็นสัญลักษณ์ของห้องฝังศพนอกจากนี้ยังมีโบสถ์พระนางมารีแห่งไซออนที่สร้างโดยชาวอักซูมสถานที่ที่เชื่อกันว่าเก็บรักษาหีบพันธสัญญาไว้และในปี 1980 ยูเนสโกได้ประกาศให้แหล่งโบราณสถานต่างๆแห่งอักซูมเป็นแหล่งมรดกโลกที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ 2. อารยธรรมการาวหลายพันปีก่อนในช่วงยุคทองอันรุ่งโรจน์ของชาวมายาในอเมริกากลางอีกหนึ่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันแต่อยู่ไกลออกไปทางตอนใต้ในบริเวณประเทศเปรูในปัจจุบันเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมการาวที่บางครั้งก็เรียกว่าอารยธรรมการาวซูเปหรืออารยธรรมนอร์เตซิโกนี้ดำรงอยู่ระหว่าง 2,000 ปีถึง 4,000 ปีก่อนคริสตกาลในทวีปอเมริกาเนิ่นนานก่อนการมาถึงของโคลัมบัสโดยทั่วไปจึงเชื่อกันว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักกันในทวีปอเมริกาอารยธรรมการาวมีความแตกต่างจากอารยธรรมโบราณอื่นๆตรงที่ชาวการาวดูเหมือนจะไม่ชำนาญด้านทัศนศิลป์ไม่พบการใช้งานเครื่องเซรามิกนักโบราณคดีไม่เคยขุดค้นพบผลงานจิตรกรรมประติมากรรมหรือร่องรอยของเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้เก็บอาหารแต่กลับค้นพบขลุ่ยที่ทำจากกระดูกสัตว์จึงอาจเป็นไปได้ว่าชาวการาวน่าจะมีความชื่นชอบด้านดนตรีก็เป็นได้ชาวการาวยังถือเป็นสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากจากผลงานการออกแบบสร้างเมืองหลวงที่รู้จักกันในชื่อเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งการาวชูเปทั้งยังมีการค้นพบซากพีระมิดอันกว้างใหญ่ลานกว้างของตัวเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำอัศจรรย์ทรงกลมและบ้านเรือนที่พักอาศัยที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยแห่งความสามารถของชาวการาวในอดีตเพิ่งจะมีการค้นพบและสำรวจอารยธรรมการาวอย่างจริงจังในช่วงทศวรรษที่ 1990 มานี้เองแต่นั่นก็ทำให้เกิดการเขียนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในอเมริกาขึ้นมาใหม่เป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นถึงสังคมมนุษย์ที่มีความซับซ้อนสามารถย้อนกลับไปได้ไกลเกินกว่าช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญเคยคาดการไว้ตั้งแต่แรก 3. อารยธรรมของชาวนาบาเทียนอาณาจักรของชาวนาบาเทียนถือกำเนิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลโดยก่อนหน้านั้นใช้ชีวิตแบบชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายอาหรับอันกว้างใหญ่ก่อนจะสถาปนาอาณาจักรที่มีอำนาจในภูมิภาคขึ้นมา
ควบคุมดินแดนที่พ่อค้าใช้เดินทางระหว่างดินแดนอาระเบียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้ชาวนาบาเทียนมีเงินทองร่ำรวยมหาศาลขณะเดียวกันก็ยังเป็นนักสู้ที่น่าเกรงขามมีการเล่าขานถึงเรื่องราวอันโด่งดังที่ชาวนาบาเทียนสังหารทหารมาซิโดเนียหลายพันคนที่เข้ามารุกรานเมืองหลวงของราชอาณาจักรนาบาเทียนมีชื่อว่ารักมูซึ่งในปัจจุบันก็คือเพตรานครหินแกะสลักโบราณอันโด่งดังที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจอร์แดนถือเป็นอนุสรณ์สถานอันน่าทึ่งของอารยธรรมที่หายสาบสูญไปโดยนครเพตรายังนับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมนครเพตราได้ผ่านช่องเขาแคบๆที่เรียกว่าซิกเส้นทางที่คดเคี้ยวและขรุขระนำเข้าสู่ใจกลางเมืองพบกับอาคารโบราณที่แกะสลักลงไปในหน้าผาหินทรายโดยหนึ่งในสถานที่สำคัญของชาวนาบาเทียนคือวิหารเอลคัสเน่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะสถาปัตยกรรมที่ประณีตและซับซ้อนที่สุดในเพตราจนเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดในจอร์แดนและในภูมิภาค 4. วัฒนธรรมคูคูเตนีไทรพิเลียอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วง 3,000 ถึง 6,000 ปีก่อนคริสตกาลนับเป็นอารยธรรมยุคแรกๆและมีบทบาทสำคัญต่อวิวัฒนาการของอารยธรรมในยุโรปในเวลาต่อมาโดยวัฒนธรรมคูคูเตนีไทรพิเลียมีศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศมอนโดวาและครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตะวันตกของประเทศยูเครนและทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศโรมาเนียในปัจจุบันชาวไทรพิเลียเชี่ยวชาญด้านการเกษตรและปศุสัตว์มีทักษะพิเศษในด้านศิลปะการทำสิ่งทอและเครื่องปั้นดินเผาปรากฏหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นเตาเผาอันซับซ้อนที่ใช้ผลิตหม้อชามและสิ่งประดิษฐ์อื่นๆมีการออกแบบลวดลายหมุนวนอันเป็นเอกลักษณ์นอกจากนี้ชาวไทรพิเลียยังทำตุ๊กตาเซรามิกในรูปแบบของเทพีซึ่งสันนิษฐานว่ามีความสำคัญทางศาสนาและจิตวิญญาณของพวกเขาน่าแปลกที่ชาวไทรพิเลียมีนิสัยชอบทำลายถิ่นฐานของตนเองทุกๆ 60-80 ปีซึ่งพฤติกรรมนี้เรียกว่า Burned House Horizon โดยค้นพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขามักเผาทำลายที่อยู่อาศัยของตนแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ส่วนเหตุผลที่ต้องทำเช่นนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีโดยมีการสันนิษฐานว่าพิธีกรรมเผาทำลายและฟื้นคืนชีพอาคารบ้านเรือนน่าจะมีจุดประสงค์เชิงสัญลักษณ์ซ่อนอยู่อาจจะเป็นการเลียนแบบวงจรชีวิตและความตายตามธรรมชาติเนื่องจากชาวไทรพิเลียเชื่อว่าบ้านเรือนที่อาศัยมีพลังชีวิตเป็นของตัวเองอีกสมมติฐานหนึ่งที่เชื่อมโยงการกระทำดังกล่าวเข้ากับทฤษฎีการฆาตกรรมจากความเป็นไปได้ที่ว่าผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆค้นพบเทคนิคการทำลายอาคารบ้านเรือนทั้งหมดในชุมชนด้วยไฟซึ่งอาจรวมถึงการสังหารหมู่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แพร่ระบาดเพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของโรคด้วยการฆ่าเชื้อแบคทีเรียพาหะและผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วนั่นเอง 5. อารยธรรมซานซิงตุยในปี 1986 มีการค้นพบหลุมที่เต็มไปด้วยสมบัติในมณฑลเสฉวนประเทศจีนและนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนครั้งใหญ่โดยสิ่งของจำพวกหยกทองคำงาช้างของมีค่าอื่นๆอีกมากมายรวมถึงงานศิลปะสำริดเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงอารยธรรมโบราณที่หายสาบสูญไปนานและอาจเป็นอารยธรรมมนุษย์ภายในเมืองที่มีการสร้างกำแพงล้อมรอบอีกด้วยราชวงศ์จีนที่เก่าแก่ที่สุดที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการคือราชวงศ์ชางดำรงอยู่ในช่วง 1,050-1,600 ปีก่อนคริสตกาลส่วนอารยธรรมซานซิงตุยตั้งอยู่ห่างจากศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ชางประมาณ800ไมล์หรือราว 1,287 กิโลเมตรและเจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลการค้นพบอารยธรรมซานซิงตุยจึงแสดงให้เห็นถึงสังคมอิสระที่ดำรงอยู่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิดอารยธรรมจีนและเจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับราชวงศ์ชางก็เป็นได้ปัจจุบันชาวซานซิงตุยจะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของหน้ากากและประติมากรรมสำริดอันน่าทึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะใบหน้าที่แปลกประหลาดด้วยดวงตาที่ยื่นโปนออกมาหูขนาดยักษ์ที่มีรูปร่างคล้ายปีกและลักษณะที่ดูสะดุดตาอื่นๆที่ทำให้ชาวซานซิงตุยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในวัฒนธรรมจีนจนถึงกับมีคนตั้งทฤษฎีว่างานศิลปะเหล่านี้แสดงถึงมนุษย์ต่างดาวที่อาจเคยมาเยือนในภูมิภาคนี้ในขณะเดียวกันนักประวัติศาสตร์กระแสหลักเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แท้จริงแล้วเป็นภาพของผู้ปกครองและเทพเจ้าในสมัยโบราณที่สร้างออกมาอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องยากที่จะทราบรายละเอียดได้อย่างแน่ชัด
โบราณวัตถุที่ค้นพบจะแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ซานซิงตุยใกล้กับเมืองกวงฮันนอกจากนี้แหล่งโบราณคดีและวัฒนธรรมซานซิงตุยยังอยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ Tentative List ของการพิจารณาแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกด้วย